สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง TP Channel นะคะเมนูทะเลผัดชาค่ะมีส่วนผสมต่อไปนี้ค่ะหอยลายปลาหมึกกุ้งทั้ง3อย่างนี้นะคะเราได้ทำการลวกเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำเปล่าซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำตาลน้ำปลาพริกโขลกกับกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะกระชายพริกหยวกซอยนะคะแล้วก็จะมีพริกไทยอ่อนใบมะกรูดโหระพาค่ะและน้ำมันพืชด้วยนะคะค่ะเราก็มาเริ่มการทำผัดฉ่าเลยนะคะตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันเล็กน้อยจากนั้นก็ใส่พริกโขลกกับกระเทียมผัดให้สุกนะคะตามด้วยปลาหมึกค่ะกุ้งและหอยลายนะคะหลังจากที่เราผัดปลาหมึกกุ้งแล้วก็หอยลายนะคะให้เข้ากับพริกนะคะเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะเราจะมาปรุงรสกันเลยนะคะน้ำมันหอยค่ะซีอิ๊วขาวตามด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะคะตามด้วยน้ำปลาค่ะจากนั้นนะคะเราจะใส่กระชายค่ะเป็นสมุนไพรนะคะตามด้วยใบมะกรูดพริกไทยอ่อนพริกผัดให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันนะคะเมนูนี้จะมีรสเผ็ดร้อนนะคะของสมุนไพรนะคะก็จะได้สีสันและคุณค่าทางอาหารนะคะตอนนี้ผักของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะเราก็จะใส่ใบโหระพาค่ะไปเลยนะคะ
ใส่โหระพาแล้วกลิ่นหอมมากเลยนะคะเราก็จะปิดไฟเลยค่ะเราจะตักใส่จานเลยนะคะผัดชาทะเลค่ะ สามารถทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็หาซื้อส่วนผสมได้ง่ายๆนะคะ ก็ฝากติดตามช่อง TP Channel นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ